Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ The Fiat Standard ของ Saifedean Ammous ค่ะคือเล่มนี้เขาจะวิเคราะห์ระบบเงินที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะเงิน Fiat เนี่ยแหละที่แบบรัฐบาลประกาศใช้แต่ไม่ได้มีทองคำหรืออะไรมาค้ำประกันจริงๆจังๆแล้วก็จะเอาไปเทียบกับสินทรัพย์อื่นอย่างทองคำหรือว่า Bitcoin ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองดูกันว่าไอ้เจ้าเงิน Fiat เนี่ยมันส่งผลกับชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างนะคะครับเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากครับผมคือเขาไม่ได้แค่อธิบายว่าเฟียสคืออะไรนะแต่ชี้ให้เห็นเลยว่าผลกระทบมันกว้างมากตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆอย่างเศรษฐกิจสังคมไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยอย่างอาหารที่เรากินหรือแม้แต่สถาปัตยกรรมแบบตึกรามบ้านช่องอะไรพวกเนี้ยผู้เขียนเขามองว่าเฟียสเองเนี่ยจริงๆก็มีลักษณะคล้ายๆพวกออทคอยนะครับคือมีจุดเด่นจุดด้อยของมันเอง อ๋อค่ะมีประเด็นหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากคือเรื่องความพึงพอใจในเวลาหรือ time preference นะคะหนังสือเขาอธิบายว่าพอเงินเฟียสมันมีแนวโน้มที่แบบมูลค่าลดลงเรื่อยๆตามเวลาจากเงินเฟ้อเนี่ยคนก็เลยมีแนวโน้มจะใช้จ่ายวันนี้ซะมากกว่าอดออมไว้ใช้อนาคตไกลๆหรือก็คือมี time preference สูงขึ้นว่างั้นเถอะใช่เลยครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่า hard money หรือพวกที่รักษามูลค่าได้ดีกว่าในระยะยาวอย่างเช่นทองคำหรือว่า Bitcoin พวกนั้นนะครับมันจะส่งเสริมการออมการวางแผนระยะยาวมากกว่าก็คือมี low time preference ในหนังสือเขายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับคือสถาปัตยกรรมของหอสมุดประชาชนบอสตันตึกเก่าคือ McKim Building เนี่ยสร้างแบบโหประณีตมากทุนทานดูแล้วรู้เลยว่ามองไปไกลแต่พอมาเป็นอาคารเสริมยกหลังๆเนี่ยสร้างเร็วเน้นใช้งานปัจจุบันแป๊บๆก็ดูเก่าดูเสื่อมสภาพเร็วกว่ามันก็เหมือนสะท้อนมุมมองเรื่องเวลาที่เปลี่ยนไปซึ่งอาจจะเกี่ยวโยงกับระบบเงินที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับโหน่าคิดตามมากๆเลยค่ะไม่ใช่แค่ตึกเนาะอาจจะรวมถึงสินค้าที่เราใช้หรือวัฒนธรรมแบบใช้แล้วทิ้งอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าที่ผู้เขียนเขามองว่าอาจจะเป็นผลจากการที่เงินเรามันด้อยค่าลงเรื่อยๆทีนี้พอพูดถึงเรื่องใกล้ตัวมากๆมันมีอีกประเด็นที่หนังสือเขาเรียกอาหารเฟียดหรือเฟียดฟู้ดด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับประเด็นนี้แบบว่าโยงกับชีวิตประจำวันเราสุดๆเลยหนังสือชี้ว่าไอ้ระบบการเงินที่มันเน้นผลระยะสั้นหรืออาจจะมีเงินอุดหนุนอะไรบางอย่างแฝงอยู่เนี่ยมันอาจจะผลักดันให้เราบริโภคอาหารอุตสาหกรรมที่ราคาถูกก็จริงแต่คุณค่าทางโภชนาการอาจจะน้อยลงอย่างเช่นการใช้โปรตีนถั่วเหลืองมาแทนเนื้อสัตว์หรือกินแป้งกินน้ำตาลขัดสีกันเยอะขึ้นเพราะเหมือนกับว่าต้นทุนการผลิตระยะสั้นเนี่ยมันดูสำคัญกว่าสุขภาพระยะยาวของผู้บริโภคไปซะแล้วแล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับวิธีที่เราวัดเงินเฟ้ออย่างดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ยังไงคะอันนี้เป็นคำถามที่หนังสือตั้งไว้ได้น่าสนใจมากครับคือเขาบอกว่าพอราคาสินค้าดีๆอย่างเช่นสเต็กเนื้อวัวดีๆเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆคนก็อาจจะต้องปรับตัวใช่ไหมครับหันไปกินสิ่งที่ถูกกว่าแทนเช่นเนื้อไก่หรืออาจจะเป็นโปรตีนจากพืชทีนี้ไอตะกร้าสินค้าที่เขาใช้คำนวณ CPI เนี่ยมันก็ปรับตามไปด้วยคือเปลี่ยนจากสเต็กเป็นไก่หรือเป็นอย่างอื่นแทนผลก็คือตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเห็นกันมันอาจจะได้ดูสูงขึ้นมากเท่าไหร่ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณภาพชีวิตหรือคุณภาพของสิ่งที่เราบริโภคได้จริงๆมันอาจจะลดลงหนังสือก็เลยชวนให้คิดว่าแล้วตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันสะท้อนต้นทุนชีวิตจริงๆได้แค่ไหนกันแน่ฟังดูแล้วระบบเฟียสนี่มันมีผลกระทบซ่อนเร้นอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วถ้าให้เทียบกับบิตคอยน์ล่ะคะหนังสือมองความแตกต่างตรงนี้ยังไงบ้างเขาเปรียบเทียบไว้หลายจุดเลยครับน่าสนใจมากอย่างแรกเลยคือเรื่องที่มาเฟียสเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการทางการเมืองการประนีประนอมแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆคือไม่ได้ถูกออกแบบระบบมาเป๊ะๆตั้งแต่แรกเหมือนอย่างบิตคอยน์
ส่วนการสร้างเงิน หรือที่หนังสือเขาใช้คำว่า fiat mining เนี่ยนะฮะ จริงๆ แล้วมันคือการที่สถาบันการเงินสร้างสินเชื่อขึ้นมา โดยมีรัฐบาลค้ำประกันทำให้ปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเพดานหรือขีดจำกัดที่มันชัดเจนแน่นอน ซึ่งมันต่างจากบิตคอยน์มากๆเลย ที่มีปริมาณจำกัดแน่นอนแค่ 21 ล้านเหรียญ แล้วก็ยังมีกลไก difficulty adjustment ที่คอยควบคุมความเร็วในการขุด หรือการสร้างเหรียญใหม่อย่างเป็นระบบด้วยครับ อ๋อ เหมือนกับว่าเฟียสมันจะมีความยืดหยุ่น แต่ก็ควบคุมปริมาณได้ชัดเจน ส่วนบิตคอยนี่คือกฎเกณฑ์ชัดเจน แต่ก็จะปรับเปลี่ยนอะไรได้ยากกว่า อย่างนั้นหรือเปล่าคะ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย และหนังสือยังชี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือบิตคอยเนี่ยเขาพยายามจะรวมเอาคุณสมบัติเด่นๆ ของสินทรัพย์ 2 แบบเข้าด้วยกัน คือความสามารถในการรักษามูลค่าข้ามเวลา หรือ scalability across time แบบที่ทองคำทำได้ กับความสามารถในการเคลื่อนย้ายข้ามพื้นที่ได้สะดวก หรือ scalability across space แบบที่เงินเฟียสทำได้ดี โดยที่พยายามจะลดการพึ่งพาสถาบันการเมือง หรือตัวกลางต่างๆ ลงไป อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ผู้เขียนเขานำเสนอไว้นะครับ สรุปได้ว่า The Fiat Standard นี่ชวนให้เราตั้งคำถามกับระบบเงินที่เราคุ้นเคยกันมากๆเลยนะคะว่า มันไม่ใช่แค่เครื่องมือแลกเปลี่ยนธรรมดา แต่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่ส่งอิทธิพลต่อการตัดสินใจ แล้วก็วิถีชีวิตของเราในหลายๆ ด้านเลย ตั้งแต่เรื่องการออม การลงทุน การบริโภค ไปจนถึงการมองอนาคตของเราเลยทีเดียว ใช่ครับ แล้วหนังสือก็เหมือนทิ้งท้ายให้เราไปคบคิดกันต่อด้วยนะ ว่ามันอาจจะมีแง่มุมอื่นๆในชีวิตยุคปัจจุบันอีกหรือเปล่า ที่มันถูกหล่อหลอมหรือได้รับอิทธิพลจากระบบเงินเฟียสที่เราใช้อยู่เนี่ย โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้ ค่ะสำหรับผู้ที่ฟังแล้วสนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของระบบเฟียตผลกระทบในมิติอื่นๆ อย่างเช่น วิทยาศาสตร์ พลังงาน หรือการวิเคราะห์เปรียบเทียบบิตคอยแบบละเอียดเลย ก็สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือ The Fiat Standard ของ Saifedean Ammous นะคะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยค่ะ ครับผม แล้วก็หวังว่าการพูดคุยสั้นๆของเราในวันนี้เนี่ยจะพอจุดประกายความคิด หรืออาจจะทำให้เกิดคำถามอะไรใหม่ๆ กับผู้ฟังได้บ้างนะครับ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูได้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ